สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง My Romance Scammer ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา recap เทรลเลอร์ของซีรีส์ของเราที่เพิ่งปล่อยไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉากนี้เป็นมายังไงบ้างมีเบื้องลึกเบื้องหลังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูเทรลเลอร์เลยดีกว่าครับ ตอนนั้นผมพักจากการทำงานรอบดึก หล่อนะ ที่สวน รอบดึกจริงครับ ไม่ได้เจอกับทีม สุดหรอ ก็รู้สึกว่า สุดหล่อครับ เขาหล่อดี อุ้ยหล่อนะว่าไป ทุกคนชอบตัวเองกันหมดเลยชอบอ่ะ สนใจ เฮ้ยยิ้มก็ใช่ นี่แบบว่าภูมิใจไงภูมิใจ โน้ตอะไรแบบผม นี่จากคุณไปเคยไปชายไลฟ์แฟนคอนด้วยเหรอ ผมเป็นผู้จัดอ๋อนี่เป็นไง เด็กมาก เดี๋ยวเราก็ไม่อธิบายแต่ละซีนแล้วกัน เจอแป๊บเดียวเลยอะ อันนี้คือไปถ่ายที่ไหนกันมาเนี่ย เป็นป่าที่ใกล้อยู่นะ ใช่ครับ ขอบคุณนะ จำไม่ได้ เรามาคุยกันสบายๆแบบคนสายงานเดียวดีกว่ามึงคิดจะทำอะไรกันแน่ ก็ทำแบบมึงไง เฮ้ยทำอะไร ทำสวนเนี่ย เขาให้หมับ นอกบท จริงๆอ่ะซีนทั้งหมดนี้คือเป็นคิวแรกๆหมดเลยเนาะคิวแบบเมื่อประมาณปีที่แล้วอ่ะ ใช่ ใช่ ชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยแอบยิ้มแอบฮอปอยู่คนเดียว ก็ตลกอ่ะ ที่รู้ว่าคนนี้พิเศษ เนี่ย ล้มเองเหรอ ลงไม่เป็นลื่นสาลายลื่นสาลายใต้น้ำ นี่แขนโอ้โห พวกเราทุกคนมีอะไรอยากจะบอกคุณป่ายค่ะ หนัก เอาละโอ้โหแกทิ้งไม่ไหวเลย หลับตาก่อนด้วยโอ้โห มันอะไรเขาตามพอดีนี่โอ้โห ห้ามตกหลุมรักเหยื่อ เข้าใจไหม ครับพี่ แกไม่อยากน้องเธอผมไม่อยาก ไล่กลัวหนีเรื่องไม่เอาไว้ใจน้อยเลยซ้ำเราไม่อยู่ไว้ เมื่อกี้สะดุดนะ ไม่สะดุดแค่แบบแอบเลื่อนอยู่มันมีแบบวุ้นเส้นหกในงานแต่งคุณ เลื่อนทีพังทั้งงานเลย เลื่อนทีพังทั้งงานตลอด ทำอะไรก็เชิญถือว่าขอเลย เฮ้ยชอบอย่างเงี้ย emotional เดี๋ยวนะที่ไปแล้วไม่อยู่แล้วเหรอดูนะไอ้เงี้ย จริงมันจะตลกกว่านี้มากเลยถ้าแบบว่าโอมแบบกอดจะถึงแล้ว ก่อนจะถึงแล้วเหรอ หมายถึงถ้าแบบว่าจะถึงไปก็นอนแล้วอ่ะ มาเราไปอธิบายแต่ละซีนกันดีกว่ามาอันนี้ซีนแรกของตอนเปิดเทรลเลอร์ก็จะเป็นจะเห็นว่าคุณไปอันนี้กำลังหลังจากเลิกงานรอบดึกอย่างที่เขาอธิบายก็บังเอิญเจอกับคุณทิมคุณมาทำอะไรตรงนั้นครับ มาหลอกไงครับ เฮ้ย คือพูดง่ายๆอย่างนี้เลย เขามายืนทำอะไรไม่รู้บอกไม่ได้เพราะมันในเทรลเลอร์มันเห็นแค่นี้เขาอาจจะมายืนทำอะไรสักอย่างแล้วก็บังเอิญเจอกับคุณไป ใช่ นี่ยิ้มอย่างมั่นใจ ยิ้มกระชากใจสุด อ่ะแล้วนี้อ่ะให้คุณอธิบาย อันนี้ก็เป็นซีนคือซีนที่อยู่หน้าไว้บอร์ดเนี่ยมีหลายรอบมากใน เฉ ซีรี พาะ ส์เรื่องนี้ ที่เห็นนี่พอมี คือ มีแผนผังครอบครัว คือมีหลายทฤษฎีสมคบคิดนะครับ คนเขาแบบว่าทายกันเยอะ เพราะว่าในบอร์ดเนี่ยอาจจะอธิบายไม่ละเอียดมันแบบว่าเป็นการที่แบบว่าทีมเขาล่างมาแบบเร็ว ใจคนเดียว บางคนก็บอกว่าเจ้าสัวเนี่ยมีลูกแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นพ่อแม่ไปพ่อไปเนี่ยแล้วเขามีพี่สาวพี่สาวเนี่ยรับบทพี่ลูกว่าพิจิกาพี่ลูกว่าพิจิกาเนี่ย ไปแล้ว เขามีลูกเป็นน้องแม็กชื่อต้าซาน ครับ ลูกเขาเนี่ยก็เลยเป็นญาติกับไปกับนอต เป็นลูกพี่ลูกน้อง ใช่ ลูกน้อง นี่คือที่สืบมานะอ่ะแล้วเขาก็จะมารู้ว่าไปเนี่ยมีเลขาที่แบบว่าประกบติดตัวเลยก็คือพี่กระปุกรับบทเป็นนันนะแล้วเขาก็เคยมีแฟนเก่า รู้สึกไงกับแฟนเก่าครับ คุณไป รู้สึกเฉยๆเขาดูไม่ค่อยเป็นพิษเป็นภัยอ่ะเขาดูเป็นแฟนเก่าที่แบบ ก็จะชอบมารังควานแต่ก็หมดรักไปแล้วก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลยไม่ได้กลัวอะไร แล้วเราก็ไปเก็บรูปหลายๆสถานการณ์ของคุณไปมาไม่ว่าจะเป็นคุณไปทำงานในห้าง คุณไปเป็นเจ้าของงาน แล้วที่สำคัญที่สุดนี่คุณไปชายไนท์แฟนคอนจูเนียร์มาชายไนท์แฟนคอน ใช่นี่เขาถ่ายกับแบ็กดรอปนะจูเนียร์มาร์คแฟนและแฟนคอน ตอนนั้นคุณไปเขาเป็นหนึ่งในผู้จัด
เขาเป็นสปอนใช่ไหม ใช่เป็นสปอน เอ็มพายเป็นสปอนของชายไลฟ์แฟนคอน ถูกต้อง แต่ปกติคุณไปเขาจะไม่ยุ่งกับวงการบันเทิงไม่ใช่เหรอเขา เฮ้ จะ ย แบบว่า เขาชอบนักแสดงไงเขาชอบศิลปิน เขาเป็นดาราด้วยหรือเปล่า คุณไปเนี่ยเป็นดารา คุณไปเป็น คุณไป ดารา เป็นผู้จัดเป็นสปอนเซอร์ใช่ คือคุณไปอ่ะเขาชอบพี่จูเนียร์มาก โอ้ ใช่ อ๋อ แล้วเนี่ย เขาชอบไทป์นี้ใช่ไหม ใช่เขาชอบ เขาชอบไทป์นี้ อันนี้ก็มาเป็นสัมภาษณ์พรีเวดดิ้ง ก็ เราก็บอกเขาว่าเรา ซีนี้ เรารู้สึก ทำอะไรทำไมคุณต้องแบบว่าเช็คว่าผมหลับ คือจริงๆอธิบายดีเทลไม่ได้ ใช่ แต่ว่ามันเป็นหนึ่งใน กล้ามใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยใช้ได้นะ มันเป็นหนึ่งในซีนตอนแรก ๆ ที่สนุกมาก เพราะว่าทีมอะไปค้นพบอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกกลัว เขาก็เลยต้องคิดอยู่ว่าเขาจะดำเนินแผนการนี้ต่อไปดีไหม แต่มันอยู่ในช่วงที่ว่ารักมันกำลังผลิบานมากๆ แล้วคุณไปเนี่ยก็ติดทีมมากๆ ทีมก็เลยแบบว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาไงต่อ มันก็เลยเกิดสถานการณ์นี้จริงๆซีนนี้แบบว่าทั้งตอนเนี่ยเป็นตอนที่สนุกมาก เขาจะเห็นว่าคุณทีมก้มเก็บอะไรบางอย่างบอ ครั ก บ ไม่ได้ อันนี้สนุกซีนนี้สนุกมากตลกมาก แล้วไปมองเลย มันมีอะไรบางอย่างข้างหลังผม อ๋อแล้ว ในซีนจริงๆจะไม่ได้เหรอ แล้วนี่ทีมหรือจูเนียร์ อันนี้ออกแนวจูเนียร์ยิ้มแบบเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปดูในเบื้องหลังก็จะได้ยินเสียงของคุณจูเนียร์ด้วย ใช่คุณไปก็ ใช่แต่เราไม่ใช้เสียงดีแล้วอ่ะ ครับ ซีนนี้ยังไง คือเป็นซีนที่นอตมารู้สึกว่า นี่ โดนจับผิดแล้วแน่เลยจากเฮียก็คือเอาทะเบียนสมรสเนี่ยมา เหมือน ฉลย มอบนะเหมือนมอบนะ เหมือนรับมอบแบบแบบบอกก็ได้ยอมบอกก็ได้ คุณไปช็อกมากนะดู ใช่ว่าแบบ ไปช็อกมากนะ มันคือใคร เวลา โอ้ยนี่สำคัญที่สุดคนนี้ช็อกเหมือนกัน คนนี้ช็อกเหมือนกั เลขาผมเอง คนนั้น แล้วผมก็ช็อก ช็อกนี่ช็อกน้อยหน่อย ช็อกน้อย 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 ช็อกน้อยแต่ว่าเขาไม่รู้มาก่อนนะต้องบอกเฮียทีมไม่รู้มาก่อนแล้วเราก็แบบ ไม่มีใครรู้เลยไม่ได้บอกใคร ถึงมาเฉลยว่าที่จริงที่เราแอบไปจดทะเบียนสมรสมัน ไม่ เรา มัน ไป เกิดสิ่งนี้ เราไปสิ่งนี้คือเราไปเจอกันในป่านะครับผมเขามาช่วยเราตอนแบบว่าเราเกิดอุบัติเหตุหลงทางใดๆแล้ว แต่พวกคุณสองคนดูเหมาะกับซีนแนวนี้นะ คือ จริ ผ ง มว่า ดู ชอ ดิ บห้างผมว่าชอบห้างกันดีแล้วครับผมห้าง เอ้ยจริงๆหมายถึงว่ามูดมันได้เลย แต่พูดถึงพอถ่ายเรารู้สึกเหมือนเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึงเหมือนกันพอ ใช่ ด้วยโล คนละมูด ใช่มันคนละมูด มันเหมือน แบบว่า อะไรเหมือนพวกนิทานพันดาวน่ารัก ก็คงใกล้เคียงเพราะว่ามันมีความแบบเหมือนไปตั้งแคมป์แล้วแบบได้เปิดใจกันมันเหมือนว่าเจอสถานการณ์ลำบากด้วยกันมันทำให้คน และ เราแบบ ก็เรา ไว้ใจกันแล้วก็เลย หลายๆเหตุการณ์เขาก็เลยไปจดทะเบียนกัน ใช่ กับพี่ติ๊กเนวิเกเตอร์เนี่ยเหรอ เอา Navigator ซีนนี้ยังไงครับโอม ทีนี้เราก็เหมือนแบบได้สินทรัพย์ของเขามาแล้วหมายถึงว่าเขาก็แบบให้ด้วยความเต็มใจอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบเราตั้งตัวได้แล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รักเขาหรอกแต่ว่าเราไม่มีเงินนะครับมันก็เป็นอาชีพของเราอยู่แล้ว ที่เราจะไปหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ย ตามนั้น วันนี้ก็ นี่ คู่นี้คือยังไงครับผม อันนี้เดือดซีนนี้เดือดเป็นซีนแบบประชานารมณ์ ครับ ระหว่างตัว เฮ้ย คุณทีมกับ โอเค กับยู พี่ติ๊กเนวิเกเตอร์ คืออะไร พี่ติ๊กเนวิเกเตอร์ ในการเดินไป อ๋อโอเคไม่ได้ ใช่เหมือนแบบ PNP เป็นแกมเมอร์เหมือนกัน ใช่ครับ รู้ว่าต่างคนต่างเป็นสแกมเมอร์แล้วก็มาซีนนี้เหมือนจะเป็นซีนครอบครัวมีคุณทิมมา พามา ได้พาคุณทิมมารู้จักกับครอบครัวต้องใช้คำนี้จะเห็นพี่ลูกว่า ลูกว่าพี่ลูกว่าเป็นจริง ๆ แล้วนางรับบทเป็นอาโกของไป ใช่ครับ ที่ไม่พอใจอะไรเลย รวมถึงลูกตัวเองด้วย คือ ก็ น้อง คื แม็ก อน้องแม็กที่รับบทเป็น ตาซาน ครับผม จะเห็นในซีนว่าต้าซานเนี่ยไม่พูดไม่รีแอคไม่สนใจอะไรเลยก็ ใช่ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โกเกียเขาไม่ค่อยพอใจ ไม่ค่อยพอใจ นี่ แล้วนี่เอา อันนี้โอ้โหนี่ซีนนี้ อธิบายหน่อยที่คุณทำมันอยู่ในบทหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ในบทผม แล้วคุณ ไว้ ทำทำไมคุณทำทำไม ผมทำเพราะว่ามันแสดงถึงความเป็นแบบว่าข้าวใหม่ปลามันคู่รัก ที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมาสักพักนึงแล้วอยู่กินด้วยกัน การตีก้นกันเนี่ยมันคือการหยอกล้อกัน พอทำไปแล้วอารอนนิวเขาชอบ ใช่เขาก็บอกดีอันนี้ดี เขารู้สึกว่ามันสนิทกันจริงดีมาก แบบว่าเป็นคู่รักที่หยอกล้อกัน ใช่ครับอันนี้ อันนี้ก็หยอกล้อกัน ถ่ายแรกๆเลย น่ารักเลยแหละ นี่คิวแรกเลยครับ อ่ะอันนี้เห็นพี่อาร์ม อันเนี้ยเป็นแบบฟิลเหมือนกับว่าพี่อาร์มเขามา มาดึงสติ ดีเช็คเราบอกว่าจริง ๆ แล้วแบบสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันเกือบจะเรียกเขาว่าเป็นแฟนแล้วนะ มันไม่ใช่แบบว่าเราจะไปหลอกเอาเงินเขาแล้วนะ แบบให้อยู่กับเป้าหมายหน่อยครับ เหมือนมาดึงสติ ชอบช็อตนี้มากเลยอะ ทำไมอะ สวยครับ เนาะ มันสวยดี คือ เฮ้ยแต่ทำเสียงออกมาแล้วโอเคเลยเห็นไหม โอเคสิโอเค ใช่ไหม อันนี้มาของคุณละ อันนี้คือหลังจากที่เราแบบว่าหลงป่ากันแล้วก็ไม่รู้จะไปต่อได้ยังไงก็คือเหมือนเขาก็แบบพาเรามาแบบให้เราพักก่อน พักพิงเป็นที่พักพิง คือเราเครียดมากเพราะเรารู้สึกแบบซีนนี้เนี่ยถ่ายประมาณกี่โมง โอ้โห
ดึกเลยไหมหรือว่ามืดไหม สาม ซีน ใช่เหรอ ซีนสุดท้าย ใช่ใช่เหรอ ของ เกือบ ป่า สุด ครับ ท้าย เอาจริงๆคือแบบอันเนี้ยอุปสรรคเยอะเพราะแบบทั้งยุงทั้งควันไฟมันแบบว่ามันใกล้ใช่ไหมมันร้อนใช่ไหม ลงมันก็ค่อนข้างหนักแต่ผมรู้สึกเหมือนแบบเหมือนอีกเรื่องหนึ่งเลยอะตอนที่แบบ ฟิลที่หยดเหมือนกันนะ เหมือนมากเหมือนมาก เหมือนมาก แล้วมุมกล้องเงี้ยมุมกล้องเงี้ย แบบว่าแต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายแบบด้วยไดอะล็อกด้วยอะไรในซีนเนี้ยมันทำให้แบบมันอบอุ่น เอ้ย แล้ว แต่ ก็ ผมชอบคุณเล่นซีนนี้มากเลยนะมันแบบมันน่ารักเนี่ยตรงเนี้ยน่ารักน่ารักมันน่ารัก ตัวเล็กตัวน้อย เออเขา ยิ้ เรี ม ยกว่า อะไร ยิ้มแบบฮอปเองอ่ะเขินเอง เขินเอง เหมือนแบบว่าเหมือนเราก็แบบเหมือนเขาหยอดเรามาแหละแล้วเราก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าแบบเขาก็ดีกับเราจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับแบบเชื่อเขาหมดใจอะไรเงี้ย อันนี้ก็ซีนถ่ายที่บ้านครับ เป็นฟิลแบบว่าชวนมานั่งกินบาร์บีคิวที่บ้าน อ๋อแล้วน้อยเขาก็พูดเรื่อง ใช่ ความรัก เห ข มื อน ง เหมือน เขา เราพูด ให้ เรื่องค ที วาม ม รัก ฟัง เพราะว่าตอนนั้นมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แบบว่าตัวเฮียไปนะครับกับพี่ยูอะต้องแบบว่าอยู่ในบ้านแล้วแบบเราก็เลยเอามานั่งคุยกับเคียนที ก็เลยอยู่กัน2 คน ใช่ ไง ครับ คุยเรื่องปรึกษากัน แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นเหมือนซีน ต่อจากซีนแรก ตอน ตอนเปิด เปิดเทรลเลอร์ครับผม สาลายดูลื่นนะอันนี่ เดี๋ยวจะมี ใช่ เดี๋ยวตอน EP 1จะมีเล่าว่าคุณทีมเขาลงไปทำไมกับคุณไปเนี่ยลงไปทำไมกัน ทำไมไม่ไปหาที่เล่นน้ำดี ผมไม่ได้อยากเล่นน้ำ สวนสยามมันปิดแล้วตอนนั้น ๆเอาสวยแล้วโอเค ก็เลยแบบเขาเจ้าของห้างเขา อ๋อ ใช่ เฮ้ยนี่ ไป โอ้โหจมอกเลยอ่ะ อันนี้ก็เหมือนจะไปปลอบใจอะไรบางอย่าง เหมือนเขาเศร้ามาคุณไปโอ้โหอันนี้ นี่อะไรอ๋อโหนี่ซีนนี้เดือดเลย ซีนนี้คุณทีมรู้สึกอะไรครับ ถึงทำหน้าเหวอแบบตอนแรกไม่ทันตั้งตัวเหรอ ไม่มันคือแบบว่าเราคือซีนนี้เพิ่งถ่ายไปได้ไม่นานที่รักกลับมาได้ยังไงที่รักกลับมาได้ยังไงแล้วประเด็นก็คือ เรากำลังจะทำอะไรบางอย่าง คนก็เลยตกใจนิดนึ แล้ ง วการที่ ใช่ไหม เขากลับมามันเซอร์ไพรส์เราเพราะเราไม่ทันตั้งตัว แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ ก็เลยมีความรักกัน ใช่ แล้วก็ซีนนี้จะเห็น ซีนเดือด ว่ามีกลุ่มผู้หญิงหลาย ๆ คนอยู่ชั้นบน แล้วก็มาบอกคุณป่าว่ามีอะไรจะบอก ซึ่งก็คือประมาณว่ามาแฉคุณทีมนั่นเองเพราะสังเกตว่าคุณทีมเนี่ยจะรีบวิ่งขึ้นไปเลย เขาอาจจะไม่ได้แฉ ไม่ได้แฉก็ได้ ผมอาจจะไม่ได้วิ่งขึ้นไปหาเขา อาจจะปวดฉี่ใช่ไหม ผมอาจจะวิ่งขึ้นไปหนีไปฉี่ ไปฉี่ ไปชิงไม่ได้ชิง อันนี้ก็ทีมยูโนน่ารักเลย มันเหมือนเป็นซีนที่บุญหลับจริง ๆ ไปเลยป่ะ ใช่หลับ อันเนี้ย จริง บุญหลับจริง ๆ ไปเลยมันจะมีแบบว่าเป็น3ซีนที่ อันนี้ นอนหลับเลยบุญหลับไปเลยโอ้โห ง่วง ง่วงหลับมาก อันนี้ยังไงครับอยู่ พี่ อ่า นี่คือพี่เต๋า ใช่พี่เต๋าสโลชาครับ แต่ก็มาเตือนเราเนาะ เป็นในซีนนี้เห็นว่ามาเตือน ว่า ยู อย่าลงรักเหยื่อ ใช่ ใช่ครับเฮ้ย อันนี้เป็นซีนรวมนะครับที่แบบว่าได้เห็นตัวละครเยอะ คือเป็นซีนที่เหมือนแบบว่าจับได้แล้วว่ายูเนี่ยมาหลอกน้อง มันเกิดได้ว่าเป็นซีนที่ไปดุมาก ดุมาก ว่ามาร์กดุ มีดุกว่านี้อีก ใช่ เป็น ใช่ ซีนที่ขับกันบ่อยมากด้วย นะครับ นี่แล้วก็ตัดมาอันนี้ก็จะเห็นว่า อะไรเนี่ยเขาโดนมัดไว้ แต่เอาจริงๆนะ คุณยูเนี่ยเขาสามารถเดินแล้วแบกเก้าอี้ไปด้วย ใช่ผม กลับบ้านไปเลยนะ แล้วถ้าเกิดสมมติล็อกเท้าไว้ที่พื้นคือพื้นแตกไปด้วย พื้นแตกไปนะ พื้นแตกไปด้วยเลย คนไม่ใช่ไททัน อันนี้เลย จริงๆอยากพูดถึงซีนนี้จริงๆอันนี้น้อยมันลื่นแล้วคือมันมีวุ้นเส้นที่พื้นเห็นไหมว่าโคตรลื่น เห็นสังเกตรูปที่พื้นคุณก็น่าจะรู้ครับว่ามัน มีรายละเอียดเย มัน อะนะ เกิดอะไรขึ้นด้านซ้ายล่างอะไรอย่างนี้เป็นงานของใคร จริงๆฉากนี้อาจจะไม่ได้ต่อกับอะไรก็ได้แต่ว่าสังเกตว่ามุมซ้ายล่างมันจะมีรูปงานแต่งอะแหละ ใช่ มันเป็นรูปงานแต่งในซ้ายล่าง เนี่ย ของนี้ มีโดนย่ำยีก็อนุมานได้ว่าเป็นซีนที่ ไม่เป็นไรครับ โดนทำลายงานแต่ง ใช่ เฮ้ยนี่คือยังไงเนี่ย นี่คือเหมือนจะ ผ พิ มช สู อบ จ น้อง น์ ฟ้าซีนนี้มากนะ โหซีนนี้ซีนโปรดผมเลย ไม่โหซีนนี้รายละเอียดเยอะมากนะที่แบบว่าไปจะเห็นว่านั่งทานข้าวกันผมก็ชอบซีนนี้เหมือนกัน ซีนนี้โคตรดี จริงๆซีนนี้เราถ่ายทำกันเป็นซีนสุดท้ายของวัน เกือบสุดท้ายแล้วมั้งสุดท้ายเลยแหละ สุดท้ายเลย แล้วผมรู้สึกทั้งนั้นที่แบบว่าเราถ่ายทำกันมาทั้งวันแต่ผมรู้สึกว่าซีนเนี้ยเราทั้งสองคนถ่ายทอดอารมณ์กันได้ดีมาก เล่นโคตรดีอะเนี่ย ๆโอ้โห ใช่แล้วซีนนี้เป็นซีนที่ผมเกลียดที่สุด อันนี้ใช่ไหม ใช่ ที่อยู่ในบ้าน ผมเข็ดเลย ไม่ ทำ มี ไม แล้ว ทำไมยังเขียดอะพี่ เดี๋ยวเราไปรอดู โอเค จะเห็นว่าด้านหลังมี การบ้าน เป็นเขียนว่าเป็นรายละเอียด โครงการบ้านของทีมกลับไป ใช่ อ้าวโครงการบ้านทีมกลับไป เอ๊ะแล้วมันจะน่ากลัวยังไงทำไมเขาถึงมาแล้วทำไมไปดูโกรธต้องไปติดตามกันในซีรีส์ครับ ครับ ไปทำโครงงานบ้านกันเอง โครงการ ขอโทษครับโครงงาน ถือว่าขอแล้วนะนี่ นี่อันนี้เป็นซีนต่อจาก ผมชอบ อันนี้เป็น แนวนี้ พาร์ทที่ต่อจาก เมื่อกี้ ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าเราไปนั่งทานข้าวกันซีนที่ผมชอบ จะเห็นว่าคุณทีมน้ำตาไหลด้วย ใช่ครับอาจจะหิวข้าวน้ำลายไหลเปล่า แล้วก็อันนี้อะไร ปากเป็นนกเลยอันนี้เป็นซีนแบบว่าเหมือนหลังจากขึ้นไตเติ้ลมาแล้วเราก็แบบว่าเป็น อ๋อ ซีนให้ยิ้มกันเล็กน้อยนะครับเป็นแบบว่าซีนที่ จำไม่ได้แล้วว่าถ่ายซีนนี้ไปอะ ซีนนี้โอ้ยแรกๆเลย ใช่เหมือนเป็นบ้าน ซีนนี้ถ่ายแถวบ้านเราด้วยนี่ แต่บ้านบางคนโคตรไกลผมเลย
เหมือนคุยกันว่าแบบแบบ แล้ว ยอมดีใจ ยอมรับกันแล้ว ยอมรับพี่ยู แล้วก็น้อยก็เข้ามากอดคุณไปใช่ไหมแล้วก็เหมือนยูอ่ะดีใจด้วยเหมือนกันอยากจะเข้ามากอดด้วย แต่ว่าพี่ทีมเนี่ยรีบขึ้นไป ห่วงไงห่วง ใช่ห่วง ขี้ห่วง ไม่ ห้ามไว้แล้วก็ด่าเขาว่า เบาๆหน่อยไอ้โจร แต่จริงๆได้หรอกเนี้ยพี่จูเป็นคน เขาใส่เอง อิมพอไว้ขึ้น เพิ่ม มา ไปครับผม แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะใช้คัดที่เป็นหน้าปูนกับพี่มาร์คแบบหันกันมองแล้วเนี่ยอันนี้ ค มัน งรักกันจริง ๆ แหละอย่างนี้เหรอ ก็คงแบบก็ ยินดี กอดกัน ด้วย กอดกันแบบไม่ได้คิดอะไร ไม่คิดใช่ไม่ได้คิดอะไร มันจะอยู่ตอนท้าย โอ้เสียดาย เนี่ยตอนแรกอันนี้ก็คือแบบว่ามันไม่ได้มีอยู่ในแบบว่า เหมือนแบบว่างงนิดนึงว่าทำอะไรกันแต่ว่าแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็นี่แหละครับคือเทรลเลอร์ของ My Romance Scammer นะครับเขาก็จีบเรื่องราวจากหลายๆ EP มารวมกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าทั้งเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ อยากปฏิบัติต่อเรื่องราวจากในเทรลเลอร์ให้เป็นรูปภาพรูปใหญ่นะครับ ก็สามารถติดตาม My Romance Scammer ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 นทางช่อง JMM 25 ครับ ครับผมแล้วก็รับชมย้อนหลังได้ทาง VTV เท่านั้นนะครับเวลา 3:30 นครับ เริ่มตอนแรก1 กุมภาพันธ์นี้ครับ ขอบคุณครับ เจอกันครับ เจ๋งครับ